แต่ข้างในมีทั้งหมด4 ตัวในชาเย็นจิงโจ้ปลาสายแล้วก็จะดีบางตัวก็ใจดีบางตัวก็ใจร้ายแล้วคอสีแดงหมายถึงดูร้ายอย่าไปจับมันนะเธอสีเหลืองต้องดูอารมณ์ก่อนที่จะยุ่งกับมันสีเขียวใจดีปลอดภัยแน่นอนปลอกคอ3 สีมาไล่ชื่อน้องกันสีเขียวประเสริฐสีเหลืองชาเย็นสีแดง2 ตัวจิงโจ้จูดีสีเขียวประเสริฐสีเหลืองชาเย็นสีแดง2 ตัวจิงโจ้จูดีสีแดงหมายถึงดูร้ายอย่าไปจับมันนะเธอสีเหลืองต้องดูอารมณ์ก่อนที่จะยุ่งกับมันสีเขียวใจดีปลอดภัยแน่นอนปลอกคอ3 สีสีเขียวประเสริฐสีเหลืองชาเย็นสีแดง2 ตัวจิงโจ้จูดีสีเขียวประเสริฐสีเหลืองชาเย็นสีแดง2 ตัว